ในปี 2021 โลกตื่นตาตื่นใจกับขบวนพระศพในอียิปต์โบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อมัมมี่กว่า 22 พระองค์ถูกเคลื่อนย้ายด้วยขบวนรถที่จำลองบรรยากาศของเรือศักดิ์สิทธิ์ในพิธีเดินทางสู่ปรโลกแต่ท่ามกลางมัมมี่ทั้งหมดมีเพียง 4 พระองค์ที่เป็นราชินีและหนึ่งในนั้นได้สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลโดยเพราะพระเกศาหรือเส้นผมที่ยาวสลวยที่ยังคงงดงามแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 3,300 ปีพระนางติเยมีศักดิ์เป็นย่าของฟาโรห์ตุตันคาเมนซึ่งทรงเป็นราชินีที่งดงามและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณทั้งการปฏิรูปการเมืองการปฏิวัติความเชื่อและการวางรากฐานแนวคิดที่อาจส่งอิทธิพลถึงศาสนาสำคัญของโลกในปัจจุบันเลยทีเดียวติดตามได้ในติเยราชินีผู้เปลี่ยนโลกอียิปต์โบราณ1. จากสามัญชนสู่ราชินีผู้ทรงอำนาจเรื่องราวของพระนางติเยเริ่มถูกเปิดเผยเมื่อปี 1905 เมื่อนักธุรกิจชาวอเมริกันทีโอดอร์ เอ็ม เดวิสค้นพบสุสานลึกลับในหุบเขากษัตริย์ภายในนั้นบรรจุสมบัติล้ำค่าที่ปกคลุมด้วยทองคำพร้อมมัมมี่ของคู่สามีภรรยายูยาและทูยาซึ่งแม้จะไม่ใช่กษัตริย์และราชินีแต่กลับได้รับเกียรติให้ฝังในสุสานใกล้กับฟาโรห์การค้นพบนี้นำไปสู่การเปิดเผยว่าทั้งสองคือพระบิดาและพระมารดาของพระนางติเยทีโอดอร์ เอ็ม เดวิสกล่าวถึงเหตุการณ์การค้นพบสุสานนี้ว่าห้องนั้นมืดสนิทและร้อนมากเมื่อเราชูเทียนขึ้นแสงสว่างน้อยนิดทำให้ตาพร่าเราเห็นเพียงประกายของทองคำทุกตารางนิ้วของห้องเต็มไปด้วยวัตถุที่เปล่งประกายสีทองในยุคที่อียิปต์เรืองอำนาจที่สุดในยุคสำริดพระนางติเยประสูติราว 1,400 ปีก่อนคริสตกาลในครอบครัวขุนนางที่มั่งคั่งพระบิดาทรงเป็นแม่ทัพส่วนพระมารดาทรงเป็นนักบวชทั้งสองพระองค์ได้ส่งเสริมให้พระธิดาได้พบกับฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3ซึ่งขณะนั้นยังทรงพระเยาว์และทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสกันเมื่อมีพระชนมายุเพียง 10 พรรษาแม้จะมีพระชายาองค์อื่นเข้ามาในพระราชสำนักโดยเฉพาะเจ้าหญิงกิลูคิปาจากอาณาจักรมิตันนิแต่พระนางติเยก็ทรงรักษาตำแหน่งมเหสีผู้ยิ่งใหญ่ไว้ได้ตลอดรัชสมัยโดยในจารึกบนแผ่นสการัปที่ประกาศการอภิเษกสมรสครั้งนั้นฟาโรห์ยังทรงให้ความสำคัญกับพระนางเป็นพิเศษถึงขนาดระบุพระนามของพระบิดาและพระมารดาของพระนางไว้ด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนซึ่งสอดคล้องกับการที่รูปปั้นของพระนางในพิพิธภัณฑ์เบอร์ลินแสดงให้เห็นถึงพระพักตร์ที่เด็ดเดี่ยวเป็นผู้ที่ไม่มีใครกล้าขัดพระทัยสะท้อนให้เห็นถึงพระบุคลิกที่เข้มแข็งและทรงอำนาจนอกจากนี้พระนางยังคงใส่พระทัยในการสร้างภาพลักษณ์และทรงดูแลพระวรกายอย่างพิถีพิถันการตรวจสอบล่าสุดพบว่าพระเกศาของพระนางมีการใช้น้ำมันบำรุงถึง 13 ชนิดซึ่งแสดงให้เห็นถึงการดูแลพระวรกายอย่างพิถีพิถันนอกจากนี้พระเกศายังคงความหนาและมีสีแดงจากการย้อมด้วยเฮนนาสีย้อมธรรมชาติที่สกัดจากใบของต้นเฮนนาซึ่งเป็นพืชที่พบได้ในแถบเอเชียใต้แอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง 2. การปฏิรูปอำนาจและศาสนาในขณะที่อียิปต์รุ่งเรืองถึงขีดสุดอำนาจของนักบวชในวิหารคานักก็เติบโตขึ้นอย่างน่าหวั่นเกรงโดยเฉพาะนักบวชแห่งเทพอามุนผู้ถูกยกย่องว่าเป็นราชาแห่งเทพเจ้าพวกเขาควบคุมทั้งที่ดินและทรัพย์สมบัติมหาศาลจนมีอิทธิพลเทียบเท่ากับฟาโรห์พระนางติเยและฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3จึงทรงตัดสินพระทัยย้ายพระราชวังไปฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ที่เมาคาตาเพื่อถ่วงดุลอำนาจหลังจากครองราชย์ได้ 30 ปีทั้งสองพระองค์ทรงจัดพิธีเฮปเซตหรือพิธีฉลองการครองราชย์ครบรอบแต่พิธีครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆเพราะทั้งสองพระองค์ทรงประกอบพิธีล่องเรือศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบที่สร้างขึ้นพิเศษเพื่อจำลองการเดินทางของเทพราเทพแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วฟาโรห์จะทำเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วเท่านั้นจารึกบนแผ่นสการัปที่พบในพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กระบุว่าทะเลสาบที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อทำพิธีนี้สร้างขึ้นตามรับสั่งของฟาโรห์เพื่อพระนางติเยโดยเฉพาะมีขนาดใหญ่โตมโหฬารยาวประมาณ1 ไมล์และกว้าง 1,000 ฟุตการกระทำครั้งนี้เท่ากับเป็นการประกาศว่าทั้งสองพระองค์ได้ยกระดับพระองค์เองขึ้นเป็นเทพเจ้าตั้งแต่ยังทรงพระชนชีพโดยฟาโรห์ทรงเป็นเทพราบนโลกมนุษย์ส่วนพระนางติเยทรงเป็นเทพีฮาทอร์
นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อียิปต์ที่ราชินีได้รับการยกย่องให้มีสถานะเท่าเทียมกับฟาโรห์ภาพสลักในสุสานของเครูเอฟขุนนางผู้ใกล้ชิดยังแสดงให้เห็นพระนางในรูปลักษณ์ของสฟิงค์สัญลักษณ์แห่งอำนาจและปัญญากำลังเหยียบย่ำศัตรูหญิงของอียิปต์สะท้อนให้เห็นถึงบทบาททางการทูตและการเมืองของพระนางและยังมีภาพสลักที่แสดงให้เห็นว่าพระนางทรงมีบทบาทสำคัญในการประกอบพระราชพิธีต่างๆคู่กับฟาโรห์ซึ่งปกติแล้วจะเป็นบทบาทที่สงวนไว้สำหรับฟาโรห์เท่านั้น 3. จุดเปลี่ยนแห่งศรัทธาเมื่อฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 สิ้นพระชนในปี 1353 ก่อนคริสตกาลซึ่งจากการตรวจสอบพระศพของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 โดยนักรังสีวิทยาพบว่าพระองค์ทรงมีปัญหาสุขภาพหลายประการทั้งฟันและกระดูกสันหลังซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พระองค์สิ้นพระชนเมื่อมีพระชนมายุเพียง 50 พรรษาพระโอรสของอาเมนโฮเทปที่ 3 จึงขึ้นครองราชย์ในพระนามอาเมนโฮเทปที่ 4 โดยมีพระนางติเยคอยให้การสนับสนุนพระองค์ทรงสืบสานแนวคิดการบูชาดวงอาทิตย์จากพระราชบิดาแต่ทรงพัฒนาไปไกลกว่านั้นด้วยการประกาศให้อาตอนหรืออาเตนหรือรัศมีแห่งดวงอาทิตย์เป็นเทพเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียวพระองค์ถึงกับเปลี่ยนพระนามเป็นอักนาตอนซึ่งแปลว่าผู้รับใช้แห่งอาตอนการปฏิรูปศาสนาครั้งนี้สั่นสะเทือนรากฐานความเชื่อของอียิปต์อักนาตอนทรงสั่งยุติการบูชาเทพองค์อื่นทั้งหมดโดยเฉพาะเทพอามุนทรงตัดงบประมาณสนับสนุนวิหารเก่าและทรงย้ายเมืองหลวงไปยังเมืองใหม่ชื่ออาเคตาเตนหรืออามานาซึ่งอุทิศให้กับเทพอาตอนโดยเฉพาะพระนางติเยไม่เพียงสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แต่ยังทรงเป็นเจ้าของเหมืองหินที่ใช้สร้างวิหารใหม่ด้วยภาพสลักในสุสานที่อามานาแสดงให้เห็นภาพพระนางติเยประทับร่วมโต๊ะเสวยกับอักนาตอนและพระมเหสีเนเฟอร์ติติภายใต้รัศมีของเทพอาตอนสะท้อนให้เห็นว่าพระนางทรงเป็นส่วนสำคัญของการปฏิวัติความเชื่อครั้งนี้โดยนักวิชาการหลายคนเชื่อว่าการที่พระนางและพระราชสวามีทรงยกระดับพระองค์เป็นเทพเจ้าในพิธีเฮปเซตอาจเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่นำไปสู่การนับถือเทพเจ้าองค์เดียวในเวลาต่อมา 4. มรดกแห่งศรัทธาและจุดจบอันยิ่งใหญ่การปฏิรูปศาสนาของอักนาตอนและการสนับสนุนของพระนางติเยได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์นั่นคือการเปลี่ยนจากการนับถือเทพเจ้าหลายองค์มาเป็นเทพองค์เดียวหรือที่เรียกกันว่าเอกเทวนิยมการค้นพบที่เมืองอามานาแสดงให้เห็นสัญลักษณ์ของรัศมีดวงอาทิตย์ที่ทอดลงมาเป็นมือซึ่งถือเป็นภาพของเทพอาตอนในฐานะเทพสูงสุดเพียงองค์เดียวภาพแรกแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญเมื่อการฉลองเปิดเมืองอามานาในปีที่ 12 แห่งรัชกาลได้นำพาโรคระบาดร้ายแรงเข้ามาพร้อมกับแขกต่างแดนที่มาร่วมงานภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีสมาชิกราชวงศ์ครึ่งหนึ่งเสียชีวิตรวมถึงพระนางติเยที่มีพระชนมายุราว 50 พรรษาและการจากไปของพระนางเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายเมื่อสิ้นพระชนในปี 1335 ก่อนคริสตกาลพระโอรสตุตันคาเมนขึ้นครองราชย์และทรงย้ายเมืองหลวงกลับสู่ลักซอร์ทรงฟื้นฟูการบูชาเทพเจ้าองค์เดิมศาสนาอาตอนจึงค่อยๆเลือนหายไปจากประวัติศาสตร์แต่แนวคิดเรื่องเทพเจ้าองค์เดียวยังคงอยู่และอาจส่งอิทธิพลต่อศาสนายูดาห์คริสต์และอิสลามในเวลาต่อมา 5. มรดกที่ยังมีชีวิตเมื่อมัมมี่ของพระนางติเยถูกนำมาศึกษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปี 2021 นักรังสีวิทยาซาฮาซาลีมได้ค้นพบว่าพระเกศาของพระนางไม่เพียงยาวและหยักโศกแต่ยังมีร่องรอยการใช้น้ำมันบำรุงที่หลากหลายสะท้อนให้เห็นการดูแลพระวรกายอย่างพิถีพิถันที่อาจเทียบได้กับการดูแลความงามในปัจจุบันการค้นพบเมืองโบราณใกล้อามันนาในปี 2020 โดยนักโบราณคดีอาฟิฟีโรฮิมยังได้เปิดเผยหลักฐานใหม่เกี่ยวกับบทบาทของพระนางทั้งรูปปั้นจำนวนมากและทะเลสาบที่อาจเป็นสถานที่ประกอบพิธีเฮปเซตอันสำคัญรวมไปถึงถนนและบ้านเรือนที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความเชื่อครั้งใหญ่ของอียิปต์การค้นพบเมืองโบราณนี้สร้างความตื่นเต้นในวงการโบราณคดีจนได้รับการขนานนามว่าเป็นอียิปเปียนปอมเปอีเนื่องจากสภาพการอนุรักษ์ที่สมบูรณ์แบบแม้ศาสนาอาตอนจะดับสูญไปพร้อมกับการสิ้นพระชนของพระนางติเยแต่อิทธิพลของพระนางยังคงอยู่ทั้งในฐานะราชินีที่ทรงอำนาจที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์อียิปต์ผู้ทรงมีส่วนในการวางรากฐานแนวคิดเอกเทวนิยมที่ส่งผลต่อโลกจนถึงปัจจุบัน
และเป็นต้นแบบของสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดทางสังคมจนได้รับการยอมรับในฐานะผู้เท่าเทียมปรากฏการณ์ที่พระเกศาของพระนางได้สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลในปี 2021 จึงไม่ใช่เพียงความงามที่ยังคงอยู่แต่เป็นสัญลักษณ์ของพระปรีชาสามารถที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจจนมาถึงผู้คนในปัจจุบัน